โอ้พายุเข้าครับช่วงนี้ลมแรงมากครับสวนป่านายบอวันนี้ครับโอ้ลมแรงมากต้นไม้ที่สวนก็หักนะครับในการสำรวจดูพัดแรงมากต้นแคของยายบอก็หักเลยนะครับโค่นเลยต้นไผ่ของชาวบ้านก็ทับสายไฟครับโอ้ต้องแจ้งไปที่การไฟฟ้าของเรนูนครต้นข้าวโพดของยายบอครับเจอพายุเข้าไปล้มระเนระนาดครับโอ้โหลมแรงมากเดี๋ยวผมจะไปดูต้นทุเรียนนะครับไปปักเสาเพิ่มตอนนี้ยายบอก็มาเก็บข้าวโพดนะครับส่งไปให้ญาติๆท่ามกลางพายุครับญาติๆดูไว้ครับไม่ได้ง่ายได้นะข้าวโพดดูครับดูข้าวโพดอย่าพายุดูลมดูลมดูลมครับดูต้นไผ่ต้นนั้นครับดูนี่ฮะลมแรงมากครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ครับแถวนี้สวนยายโบพายุเข้าครับดราม่าอีกแล้วโอ้ต้นติวต้นนี้ครับอยู่กับพวกผมตั้งแต่เด็กครับถึงเวลาที่เขาจะต้องจากพวกเราไปหักเลยครับปกติไม่เคยเห็นต้นติวต้นไหนฮะต้นจะใหญ่ขนาดนี้นะครับเพิ่งรู้ฮะว่าเป็นพืชที่ไม่มีรากแก้วลงไปครับมันจะเป็นรากที่มันแผ่ล้มไปเลยพายุพาต้นติวสุดที่รักจากเราไปแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้ยายบอกำลังระบายน้ำครับโอ้โหพายุมาน้ำมาจากไหนครับเต็มนาเลยครับดูเนี่ยอะไรก็ตามถ้าเริ่มต้นฮะมันจะมีบททดสอบให้เราได้เรียนรู้ทำอะไรครั้งแรกไม่มีใครประสบความสำเร็จครับมันจะต้องได้รับการเรียนรู้ได้รับบทเรียนจากนั้นครับบทเรียนนั้นเราก็นำมาใช้ในการปรับปรุงแก้ไขนะฮะตอนนี้อาบุญพาแล้วก็ยายบอครับมาที่เกยรี่อ่ะส่งข้าวโพดไปที่กรุงเทพครับนะฮะเก็บจากพายายบอกัอาสุนทามาช้อปปิ้งนะครับดูที่ว่าจะซื้ออะไรไปบ้างนะครับกันลูกบ่มากับบ่ได้เห็นโลตัสอะไรนะถ้าลูกบ่อยู่กับบ่ได้เห็นโลตัสบ่ได้เห็นโลตัสของเขาอ่ะบ่ได้เห็นบิ๊กซีเลยครับยายอ่ะงบไม่อั้นอยากได้อะไรจัดไปจัดโอเคจัดให้ครับเดโบครับพอบอกว่าไม่อั้นครับจัดคึบใหญ่เลยครับจัดคึบใหญ่เลยดูของครับดูของครับไปทำบุญจะไปทำบุญกระเป๋าบดตูดได้ผมงานหลังจากที่พายุเข้านะครับยายบอก็เลยกะจะไปทำบุญนะครับดวงสวยพายุเข้านะครับคุณยายมาดูนะครับมาดูหนังสือจ้ะมาดูหนังสือใครเขียนครับของอาจารย์โต้งของอาจารย์โต้งเหรอครับโอ้ขายดีนะครับเล่มนั้นนะครับเห็นไหมครับเล่มไหนครับคุณยายนี่เล่มไหนชี้ดิตรงนี้นี่เอาตัวไหนครับไม่ยังชีวรายประสิทธิ์โอ้คุณยายจำได้นะครับเล่มใช่ไหมครับโอ้เล่มนั้นแหละครับเล่มนั้นเลยครับจำชื่อลูกชายได้ไหมครับชีวะทบทวนชีวะทบทวนยอดรวมทั้งสิ้นนะครับ 1,192 บาทครับโอเคครับพอรับได้ตั้งใจมากครับนี่คือลายมือของอาสุนทาครับแล้วก็มาดูลายมือของยายบอครับเหมือนกันเนี่ยกับแกะคนสมัยก่อนเคยเขียนตัวหนังสือเหมือนกันครับผมใส่ครูสอนมาแบบนี้ครับอันนี้